สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by จิยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำส้มเชื่อมอบแห้งสำหรับแต่งหน้าเค้กกันค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นตอนแรกเรามาเตรียมน้ำสำหรับล้างส้มกันก่อนค่ะใช้น้ำสะอาด1 ลิตรผสมกับเบกกิ้งโซดา1 ช้อนชาจากนั้นคนให้เข้ากันจนเบกกิ้งโซดาละลายแล้วก็นำส้มลงไปแช่ค่ะจากแช่ทิ้งไว้10 นาทีนะคะส้มที่ใช้ให้เลือกเป็นส้มเปลือกแข็งนะคะวันนี้จะใช้เป็นส้มมาเวลค่ะหลังจากแช่ไว้ครบ10 นาทีก็ให้ใช้แปรงขนอ่อนขัดไปที่ผิวส้มเบาๆค่ะขัดเพื่อกระจัดสิ่งสกปรกที่อาจจะติดมากับผิวส้มนะคะหลังจากขัดส้มเสร็จแล้วก็จะนำไปล้างน้ำสะอาดอีกสัก2 รอบค่ะเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำหรือใช้ผ้าซับให้แห้งค่ะจากนั้นโรยเกลือลงไปที่ส้มค่ะแล้วก็ใช้เกลือขัดไปที่ผิวส้มวิธีนี้จะช่วยลดความขมของเปลือกส้มนะคะหลังจากขัดส้มเสร็จแล้วก็เทน้ำใส่ลงไปในชามเลยค่ะใส่ลงไปให้ท่วมนะคะแล้วก็แช่ไว้อีก10 นาทีค่ะหลังจากแช่ไว้ครบ10 นาทีก็จะนำมาล้างอีก2 รอบค่ะหลังจากล้างน้ำสะอาดครบ2 รอบแล้วนะคะเราก็จะใช้ผ้าสะอาดซับส้มให้แห้งค่ะเสร็จแล้วก็นำส้มมาหั่นชิ้นได้เลยค่ะจะตัดหัวท้ายทิ้งไปนะคะแล้วก็ตัดแต่ละชิ้นให้มีความหนาประมาณ3 มิลค่ะมีดที่ใช้หั่นส้มจะต้องมีความคมนะคะไม่งั้นเวลาตัดเขาจะขาดนะคะแล้วก็จะได้ชิ้นที่ไม่สวยค่ะเสร็จแล้วนำชิ้นส้มไปวางเรียงในภาชนะที่เราจะใช้ต้มนะคะวางเรียงจนครบแล้วก็ให้ใส่น้ำลงไปค่ะใส่น้ำลงไปให้ท่วมนะคะจากนั้นให้เราเปิดไฟอ่อนค่ะเราจะต้มด้วยไฟอ่อนนะคะโดยจะต้ม2 รอบค่ะเพื่อลดความขมของส้มนะคะหลังจากต้มไป10 นาทีก็ให้เราปิดไฟแล้วก็นำชิ้นส้มออกค่ะพอนำชิ้นส้มออกหมดแล้วก็ให้นำน้ำที่ต้มไปเททิ้งค่ะจากนั้นเราก็จะเริ่มต้มใหม่อีกรอบนึงค่ะทำเหมือนขั้นตอนแรกนะคะนำชิ้นส้มมาวางเรียงในภาชนะที่เราจะต้มค่ะแล้วก็ใส่น้ำลงไปให้ท่วมค่ะใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะใส่น้ำลงไปให้ท่วมแล้วก็เปิดไฟอ่อนค่ะต้มอีก10 นาทีค่ะพอต้มครบ10 นาทีก็ให้เรานำชิ้นส้มออกค่ะแล้วก็นำไปวางพักไว้ให้เสด็จน้ำค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะมาเชื่อมส้มกันค่ะนำส้มไปวางเรียงในภาชนะที่เราจะใช้เชื่อมนะคะวางเรียงกันแบบนี้จะทำให้ชิ้นส้มไม่เละค่ะใส่น้ำลงไปให้ท่วมค่ะจะใช้ในปริมาณ900 ml นะคะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปในอัตราส่วนเท่ากันนะคะใช้น้ำ900 ml ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป900 กรัมค่ะจากนั้นก็ให้เราเปิดไฟอ่อนค่ะแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายค่ะจะใช้เวลาเคี่ยวอยู่ที่1 ชั่วโมงกับอีก15 นาทีนะคะระหว่างที่เคี่ยวถ้าเห็นว่ามีฟองขึ้นแบบนี้ก็ให้เราตักออกค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งน้ำงวดค่ะน้ำเชื่อมจะมีความเหนียวนะคะส่วนชิ้นส้มก็จะมีความหนึบแล้วก็มีความใสแบบนี้ค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราปิดไฟเลยค่ะจากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วก็นำไปเก็บใส่ทัปเปอร์แวร์หรือขวดโหลไว้ค่ะน้ำเชื่อมที่เหลือเราก็เทใส่ลงไปได้เลยค่ะสำหรับใครที่เก็บรักษาไว้แบบนี้นะคะเวลาที่จะนำไปตกแต่งเค้กก็ให้ซับให้แห้งก่อนค่ะสำหรับใครที่จะนำไปอบแห้งก็จะนำมาวางเรียงในตะแกรงแบบนี้แล้วก็นำเข้าอบค่ะจะอบด้วยอุณหภูมิ100 องศานะคะใช้เวลา1 ชั่วโมงค่ะ
อบด้วยไฟบนล่างนะคะ โดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจักอบแบบเปิดพัดลมนะคะ หลังจากอบเสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปเก็บใส่คัพเปอร์แวร์หรือว่าขวดโหล ก็สามารถเก็บไว้ได้นานหลายวันเลยค่ะ จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ส้มเชื่อมอบแห้งสูตรนี้จะมีความหนึบนะคะ หวานกำลังดี รสชาติไม่ขมนะคะ จะหอมกลิ่นเปลือกส้มค่ะ อร่อยถูกใจค่ะ สามารถนำไปตกแต่งฟรุตเค้กหรือเค้กอื่นๆ ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ